สุขภาพจิตที่ดีในมุมมองของพระพุทธศาสนาไม่ใช่การไม่มีความทุกข์เลยแต่คือการรู้จักความทุกข์และอยู่กับมันได้โดยไม่ถูกมันเผาธรรมะจึงไม่ใช่เพียงคำสอนเพื่อศีลธรรมแต่เป็นเครื่องบำบัดใจที่มีพลังยิ่งกว่าสิ่งใดในพระสูตรหนึ่งชื่อว่าสันลสูตรพระพุทธองค์ตรัสว่าคนที่ไม่ฝึกใจจะเหมือนถูกลูกศรยิง2 ดอกดอกแรกคือความเจ็บปวดทางกายแต่ดอกที่2คือความเจ็บปวดทางใจที่เราสร้างขึ้นเองจากการคิดซ้ำแต่คนที่มีธรรมะย่อมถูกเพียงลูกศรดอกเดียวเพราะเขาไม่ซ้ำเติมตัวเองด้วยความคิดลบนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมธรรมะจึงช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้นได้จริงเพราะธรรมะสอนให้เรารู้เท่าทันทุกข์ไม่ใช่หนีจากทุกข์และเมื่อใจเข้าใจทุกข์ได้ใจก็ไม่ทุกข์อีกต่อไปสาธุ